ไม่เห็นอะไรเลยโอเคเห็นกล้องเบอร์อย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคนกล้องแตกวันอาทิตย์นี้ทุกคนทำอะไรกันน่ะแต่เราจะพาทุกคนไปปลูกต้นดาวเรืองกันนะต้นดาวเรืองนี่บอกเลยปลูกง่ายมากมีแค่3 วิธีเองจะมีวิธีอะไรกันนั้นไปทำกันไปเลยแจ้งจังปางแสงสว่างนิรันดรทุกคนก่อนที่จะไปทำกันนะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ขั้นแรกเราต้องเตรียม1กระถางหรือถุงดำที่พร้อมลงปุ๋ย2เมล็ดพันธุ์ของต้นดาวเรืองซึ่งเมล็ดพันธุ์นี้ต้องแบบเม็ดที่แก่แบบแก่จัดเลยนะทุกคนเพราะว่าเมล็ดเนี้ยมันจะพร้อมการเจริญเติบโตที่ดี3ดินปุ๋ยดินนี่คือขาดไม่ได้เลยทุกคนเห็นไหมทุกพืชทุกสิ่งมีชีวิตมันต้องการดินอย่างที่3ก็คือน้ำไม่ใช่4ใช่4คือน้ำแล้วผมกรอกไว้แล้วไม่จอกนะผมกรอกไว้แล้วไปทำกันแค่3 วิธีง่ายๆอุปกรณ์ครบนี่นะคะทุกคนนี่คืออุปกรณ์ที่เราทำไม่ใช่ดิอุปกรณ์ที่เราเตรียมก็จะมีถุงดำเมล็ดพันธุ์ดินน้ำ4อย่างนี้มาดูกันว่า3ขั้นตอนจะมีอะไรบ้างโอเคในเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็จะมาทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะนำดินลงกระถางการนำดินลงกระถางเนี่ยผมจะมีสูตรแนะนำนะว่าจะมาให้ลงดินจนเต็มกระถางหรือว่าล้นกระถางนั่นเองทุกคนเพราะอะไรหรอเพราะว่าถ้าลงดินเต็มกระถางแล้วเวลารดน้ำเมล็ดพันธุ์ของเรามันจะสามารถลอยออกได้เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่เพียงแค่เกือบถึงปากประมาณนี้ที่เห็นเศษไม่ใช่อะไรนะมันหกโอเคก็จะประมาณนี้เมื่อทำขั้นตอนแรกเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนลงเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์นี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของดอกดาวเรืองซึ่งดอกดาวเรืองนี้ผมจะคัดเอาที่เม็ดแก่ที่สุดนะฮะในการทำเพราะว่ามันพร้อมเจริญเติบโตได้ทุกเมื่อนะฮะเมื่อโดนน้ำหรือโดนดินที่มีความชื้นที่พอดีประมาณนี้แล้วก็ขั้นตอนที่2เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำดินมาโรยทับอีกครั้งโรยบางๆนะครับไม่ต้องหนามากประมาณนี้ขั้นตอนที่3คือการลงน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายเห็นไหมทุกคนเสร็จแล้วการปลูกต้นดาวเรืองง่ายแค่นี้เองนอกนั้นก็นำไปผึ่งแดดแล้วรอเพียงแค่ 3-4 วันน้องเขาก็พร้อมงอกเจริญเติบโตเป็นดอกไม้ที่สวยงามนะครับส่วนผลที่ได้เดี๋ยวผมพาไปดูกันนี่นะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะนำไปลงสวนหรือนำไปตากแดดผลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปปลูกอะไรอีกนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนผมฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับ